สวัสดีครับพบกับผมค้อนกรันธรรมวงศ์ที่นี่ที่เดิมนะครับเกม Audio Hack นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการสร้างเสียง Footstep นะครับหรือว่าเสียงเดินนั่นเองนะครับเสียง Footstep เนี่ยเป็นเสียงที่มีความสำคัญมากนะครับในเกมประเภทพวก First Person Shooter นะครับหรือว่าเกมพวก Action Adventure นะที่มีตัวละครหรือคาแรคเตอร์เนี่ยมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับในเกมนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นเสียงเดินเสียงคลานเสียงวิ่งนะกระโดดอะไรพวกนี้นะก็จะถือว่าอยู่ในหมวดของfootstep นะครับเป็นเสียงที่เราได้ยินแทบจะตลอดเวลานะครับในการเล่นเกมนะวันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับในการที่จะสร้างเสียง footstep อย่างไรนะครับให้ดูเป็นธรรมชาติให้ดูสมจริงแล้วก็ไม่ฟังดูซ้ำเกินไปภายในเกมนะฮะโดยเราจะใช้ปลั๊กอินตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Randomizer นะครับจากซอฟต์แวร์ Nintendo เนี่ยมาช่วยนะครับในการสร้างเสียง footstep ให้มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับแต่จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปติดตามดูกันได้นะครับสำหรับเสียง footstep นะครับการที่จะทำให้เสียงมีความเป็นธรรมชาตินะครับเราก็จะต้องมาดูที่ element ของเสียงกันก่อนนะครับในอันดับแรกนะครับ element ที่สำคัญนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือ surface นะครับ surface คืออะไรนะครับ surface ก็เช่นพื้นที่ตัวละครเดินผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นคอนกรีตพื้นกรวดพื้นหญ้านะฮะหรือว่าน้ำนะฮะอะไรพวกนี้นะฮะ element ที่2นะครับก็คือรองเท้าที่ตัวละครสวมใส่นะครับก็อาจจะเป็นรองเท้าหนังรองเท้าส้นสูงรองเท้าแตะนะฮะรองเท้าผ้าใบนะครับหรือว่าเท้าเปล่าถัดมานะครับ element ที่3ก็คือเสื้อผ้าของตัวละครนะครับผ้าเป็นผ้าชนิดไหนนะครับผ้าฝ้ายผ้าไนล่อนอะไรพวกนี้นะครับเสียงก็จะมีความแตกต่างกันนะครับส่วน element สุดท้ายนะครับก็คือ props นะฮะ prop ก็อย่างเช่นพวกกระเป๋านะฮะอาวุธต่างๆนะครับพวก prop พวกนี้นะครับก็จะให้เสียงที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวละครนะครับขึ้นมานะครับแล้วเมื่อเราเอาเสียงทั้งหมดนี้นะครับมารวมกันเป็น footstep นะครับก็จะทำให้เกิดความเป็นธรรมชาติแล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับตอนนี้นะครับผมมีแทร็กนะครับอยู่3แทร็กนะครับก็เป็นแทร็กแรกนะครับก็จะเป็นเสียง footstep เปล่าๆนะครับที่อัดมานะครับไม่ได้มี surface ใดๆเป็นพิเศษนะครับไม่ได้เป็นพวกแบบพื้นดินกรวดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นพื้นไม้ปกตินะครับอันที่2นะครับก็เป็น cloth นะครับหรือว่าเสื้อผ้านะครับเป็นเสียงเสื้อผ้านะส่วนอันที่3ก็เป็น prop นะครับเป็น prop พวกเป็นกระเป๋าเป้ที่มันมีพวกพวงกุญแจหรือแบบเหล็กติดอยู่นะฮะเพื่อเพิ่มความเขาเรียกสมจริงให้กับตัวเสียง footstep นะครับเดี๋ยวเราลองฟังตัวเสียง footstep ตัวแรกดูนะฮะโอเคครับก็เป็นเสียง footstep ตัวแรกนะครับทีนี้ลองมาฟังเสียงเสื้อผ้ากันดูบ้างครับโอเคอันนี้ก็เป็นเสียงเสื้อผ้านะครับถัดมาก็เป็นเสียง prop นะครับผมลองฟังดูนะฮะโอเคนะครับก็เป็นเสียงทั้งหมด3เสียงนะครับเดี๋ยวลองฟังพร้อมกันนะครับเราก็จะเห็นว่าคอมบิเนชันของเสียงที่มีทั้งหมด3 element เล่นพร้อมกันเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าเสียง footstep เสียงเดียวนะฮะทีนี้ปกติเนี่ยในเกมพวก first person shooter เนี่ยเราต้องการเสียง footstep นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะทำให้มันไม่เกิด repetition นะครับหรือการซ้ำของเสียงนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีซอสจำกัดนะครับเช่นยกตัวอย่างที่เรามีอยู่ประมาณ4ซอสนะครับก็คือมีอยู่4สเต็ปนั่นแหละนะฮะทีนี้เราจะทำยังไงครับเพื่อที่จะขยาย4สเต็ปตัวนี้ให้มันเป็น12สเต็ปนะครับโดยที่มันฟังแล้วดูไม่เกิดrepetition หรือการซ้ำของเสียงนะครับผมก็จะทำการ copy นะครับ4ตัวนี้นะครับก็copy ไป2ชุดนะครับแบบนี้นะครับก็จะเท่ากับ12สเต็ปนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าเรา copy ไปอย่างนี้นะครับมันก็จะเกิดการซ้ำถึง2ชุดนะครับเราก็จะใช้ตัวเขาเรียก randomizer นะครับ
randomizer นะฮะผมก็จะลองโหลดตัว randomizer เข้ามานะครับมาช่วยในการทำให้เสียงเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับโดยเดี๋ยวจะทดลองกับตัว footstep ตัวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวเราลองฟังดูนะฮะโดยที่ผมจะ bypass ตัวนี้ก่อนนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราลองฟังกันดูโอเคครับคราวนี้เราก็จะลองใส่ตัว effects randomizer เข้าไปนะครับโอเคครับตัว randomizer ผมจะไม่ปรับ trimming นะครับหลักๆเนี่ยตัว randomizer จะมีอยู่4 parameter นะครับก็มีปรับ pitch นะครับก็คือความสูงต่ำของเสียงนะครับนี่ impact นะครับ impact การกระแทกของเสียงนะครับอาจจะเป็น dynamic นะครับแล้วก็มี color นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องความถี่หรือว่าเป็น character ของเสียงนะครับแล้วก็ trimming นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของ duration of audio นะฮะก็คือเป็นเวลานะครับเช่นเสียงสั้นเสียงยาวอะไรประมาณนี้นะครับตัว footstep เนี่ยผมจะ random pitch ผมตั้งค่าไว้สัก5แล้วกันนะครับแล้วก็ impact ก็5เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเสียง footstep เนี่ยมันมี impact ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็อาจจะต้องเขาเรียก random ตัว dynamic นิดนึงนะครับส่วน color ก็อยู่ที่5เหมือนกันนะครับผมลองเพิ่มไปสัก7แล้วกันนะฮะเผื่อที่จะมี variety ขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ charming นี่คือปรับเป็น0เลยนะครับเพราะว่าผมต้องการให้เขาเรียก speed มันคงที่นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะทำเสียง footstep เป็นแบบ walk ก่อนนะครับก็คือการเดินนะครับทีนี้เราลองฟังดูนะครับว่าแบบมี randomizer เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเป็นไงฮะก็เรียกว่าไม่ซ้ำกันเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ซ้ำเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากจนเกินไปนะครับซึ่งนั่นเป็นจุดประสงค์ที่เราต้องการนะครับเราต้องการเสียงที่แตกต่างกันแต่ว่าไม่แตกต่างกันจนมากเกินไปนะครับเพื่อที่จะยังคงความเป็นธรรมชาติของเสียง footstep เอาไว้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราลองไปฟังอันต่อไปนะครับก็เป็นเสื้อผ้านะครับก็ clothes นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับตัว footstep กับตัว prop นะครับโอเคเดี๋ยวลองฟัง close ก่อนนะครับโอเคนะครับก็มันก็จะมีความซ้ำอยู่เหมือนที่เราคาดไว้นะครับก็คือเป็นซ้ำ2ชุดนะครับผมจะทำการใส่ randomizer เข้าไปอีกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ pitch ผมไม่ต้องการให้มันเยอะมากนะครับอาจจะแค่3ก็พอนะครับแล้วก็ impact เนี่ยอาจจะน้อยมากๆครับเพราะว่าตัว cross เนี่ยเราจะไม่ต้องการ dynamic มากสักเท่าไหร่นะครับก็จะเน้น color นะครับ color ผมก็จะเอาสักประมาณ7ละกันนะครับแล้วก็ timing ก็ไม่เอาเลยนะครับเพราะว่าจะรักษา speed ไว้ให้คงเดิมนะเราลองฟังกันดูนะครับผลลัพธ์ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือมีความแตกต่างนะครับแต่ว่าไม่แตกต่างมากนะครับเราลองมาฟังตัว prop นะครับตัวสุดท้ายนะครับแบบไม่มี randomizer ดูนะครับโอเคครับแล้วก็เราก็จะใส่ randomizer ให้มันนะครับ
อันนี้impact จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีการกระแทกของเสียงของพวกเสียงพวกเหล็กเมทัลอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเพิ่ม variety ให้กับ impact เยอะหน่อยนะครับ pitch ก็กลางๆนะครับแล้วก็ color ก็กลางๆนะครับไม่ต้องการให้แตกต่างมากเพราะว่าเป็นเสียงที่มันมี impact นะครับส่วน timing ก็ลดลงนะครับเหลือ0นะครับเพราะว่ารักษาสปีดนะครับลองฟังดูนะครับเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวที่เราใส่ randomizer เข้าไปแล้วนะครับก็ฟังดูไม่ซ้ำเลยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะมีคาแรคเตอร์ของเสียงเดิมอยู่บ้างแต่ว่าพอ pitch มันเปลี่ยนแล้วก็ตัว color มันเปลี่ยนนะครับ dynamic มันเปลี่ยนเนี่ยก็ทำให้ตัวเสียงเนี่ยมันมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับคราวนี้ลองดูนะครับฟังพร้อมกันทั้งหมดนะครับก็อยากให้ช่วยกันฟังว่าเฮ้ยมันมีความซ้ำหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมในความคิดผมเนี่ยคือตัว randomizer เนี่ยทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือฟังแล้วดูไม่ได้ซ้ำเลยนะฮะลองฟังพร้อมกันดูครับสำหรับผมก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะก็สำหรับตัววิธีการใช้ randomizer นะครับมาช่วยเพิ่มvariety ของเสียงนะครับfootstep เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับหลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ export ไฟล์นะครับก็export ไฟล์ผมก็จะจำกัดไว้ประมาณเท่านี้นะฮะเป็นบาร์ที่6ถึงบาร์ที่12นะครับซึ่งเราเรียงพวก audio ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะทำการ export นะครับ footstep นะครับ footstep walk นะครับว่าอะไรดี wood นะฮะ wood นะเป็นเพราะว่าเป็นพื้นไม้นะครับเราก็จะสั่ง24 บิต 48 kHz นะครับแล้วก็สั่ง export audio นะครับปึ๊บนะครับหลังจาก export audio เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอา audio เดิมนะครับเข้ามานะครับผมก็จะทำการเปิดอีกแท็กหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นแท็กที่เป็นตัว stereo นะฮะเพราะเมื่อกี้เรา export ไปเป็น stereo เนาะโอเคอันนี้ก็คือเสียง footstep ที่เราสร้างไปเมื่อกี้นะครับเราลองดูคลื่นเสียงนะครับปกติเราเป็น4ก้อนนะครับ4ก้อน4ก้อน4ก้อนนะครับเห็นไหมฮะว่าตัว waveform มันเนี่ยมันแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับก็แสดงว่ามันมีความแตกต่างของเสียงถูกไหมฮะเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับเห็นไหมฮะก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว randomizer ตัวนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะนำไปประยุกต์ใช้กับโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงfootstep ก็ตามนะครับหรือว่าเป็นเสียงอื่นๆนะครับเช่นเสียงอะไรเสียงปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงพวกแบบอาวุธต่างๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ตัว randomizer ตัวนี้มาทำให้เกิด variety ของเสียงได้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการสร้างเสียง footstep ในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะนำเทคนิคที่ได้ในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้นะครับกับเกมที่ตัวเองกำลังพัฒนาอยู่ได้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับก็ครั้งหน้าเราจะได้ไม่พลาดนะครับทริคเด็ดๆนะครับจากทางเกม Audio Hack นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม